ขอบคุณพี่แชมป์สำหรับหอยด้วยฮะพี่ครับผมอยากกินหอยอย่างอื่นครับพี่ไม่ใช่หอยแบบนี้เอามาเป็นถุงเลยอะหอยแบบอื่นนะพี่ให้น้องได้นะครับถ้าคนไหนส่งคลิปได้ไม่เกรงใจน้องต้านี่พี่จัดแล้วนะพี่ผมเงียบไปละโอเคน้องก้องโอเคตกด้วยพี่นี่ใช้งานหนักจังเลยนะเดี๋ยวก็เคลียร์บ้านนั้นเดี๋ยวก็เคลียร์บ้านนี้พอแม่บ้านไปงานเกาหลีเหรอเสียเงินตั้งหลายวันเพื่อไปถ่ายรูปกับสติ๊กเกอร์หรืออะไรสวยด้านขวามือดีเจด้วยใส่หมวกด้วยเขาบอกว่าผู้หญิงใส่เสื้อดำชอบคนหำใหญ่ใช่ไหมฮะผู้ชายใส่เสื้อแดงนี่แรงดีไม่มีหยุดนะครับผม